แก๊งG9ปะทะศาลเตี้ยของรัฐบาลสงครามนองเลือดเฮติ ประชาชนและตำรวจช่วยกันสังหารแก๊งเองสวัสดีค่ะวันนี้แอดจะพามารู้จักกับแก๊งG9ในเฮติที่ครองเมืองจริงๆแล้วยังมีหลายแก๊งเลยแต่วันนี้จะขอพูดถึงG9เป็นหลักซึ่งเป็นแก๊งที่เรียกว่าก่อสงครามอย่างโหดร้ายดุเดือดในประเทศเฮติและเป็นแก๊งที่โด่งดังที่สุดสงครามในประเทศนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแถมมีอิทธิพลมากในเมืองหลวงและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงขนาดที่รัฐบาลต้องขอความช่วยเหลือจากต่างประเทศโดยการขอกำลังเสริมทหารตำรวจเพื่อไปปราบแก๊งโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แอดสนใจมากๆเลยค่ะจึงอยากมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันรวมถึงการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ด้วยและเราไม่ได้นำมาเล่าเพื่อให้กระทำเป็นแบบอย่างแต่อยากให้ทุกคนได้ตระหนักว่าการกระทำเหล่านี้มันชั่วร้ายมากและการนึกถึงผลกระทบต่อเพื่อนมนุษย์และประเทศชาติซึ่งเหตุการณ์ในคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะและก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะตั้งแต่ปี 2020กรุงปอโตแปงเมืองหลวงของเฮติได้กลายเป็นที่ตั้งของความขัดแย้งวุ่นวายของกลุ่มแก๊งต่างๆที่ยึดครองพื้นที่กันรวมถึงการต่อต้านรัฐเหตุการณ์ที่ยังคงดำเนินอยู่นี้รัฐบาลเฮติและกองกำลังความมั่นคงของเฮติพยายามอย่างหนักเพื่อรักษาการควบคุมกรุงปอโตแปงไว้ท่ามกลางความขัดแย้งนี้พวกแก๊งต่อต้านรัฐบาลควบคุมเมืองได้ถึง 90% ภายในปี 2023เพื่อตอบโต้การสู้รบที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นขบวนการศาลเตี้ยติดอาวุธที่รู้จักกันในชื่อบาเคเล่ก็ถือกำเนิดขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อต่อสู้กับกลุ่มอาชญากรทั่วเมืองกลุ่มแก๊งได้ก่อเหตุมากมายความรุนแรงได้แพร่กระจายไปทั่วกรุงปอโตแปงนำไปสู่การบุกโจมตีเรือนจำ2 แห่งและการปล่อยตัวนักโทษหลายพันคนการโจมตีเหล่านี้และการโจมตีสถาบันรัฐบาลต่างๆที่ตามมาทำให้รัฐบาลเฮติประกาศภาวะฉุกเฉินและประกาศเคอร์ฟิวจนกระทั่งนายกต้องลาออกเราขอพาย้อนกลับไปตั้งแต่ทศวรรษ 1950 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากลุ่มติดอาวุธนอกภาครัฐได้ก่อตั้งขึ้นอย่างมั่นคงในเฮติกระบวนการนี้เริ่มต้นด้วยการจัดตั้งกองกำลังกึ่งทหารทอนมาคุเต้โดยระบอบเผด็จการที่นำโดยประธานาธิบดีฟานกอยดูวาเรียซึ่งเขาเคยใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้เห็นต่างหลังจากระบอบเผด็จการสิ้นสุดลงด้วยการปลดประธานาธิบดีชองควาเดดูวาเรียบุตรชายของฟานกอยออกจากตำแหน่งในปี 1986 ความรุนแรงนอกภาครัฐก็ยังคงดำเนินต่อไปกองกำลังกึ่งทหารทอนมาคูเต้ถูกยุบแต่ไม่เคยถูกปลดอาวุธสุดท้ายจึงถูกจัดตั้งใหม่เป็นศาลเตี้ยฝ่ายขวาจัดนักการเมืองชาวเฮติยังคงใช้กลุ่มติดอาวุธนี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนใช้ในการแทรกแซงการเลือกตั้งและปราบปรามความไม่สงบของประชาชนในปี 1994 ประธานาธิบดีชองแบรดทอนอาริสติสก็ได้ออกกฎหมายห้ามกลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนชองควาเดดูวาเรียและยุบกองทัพเฮติแต่นั้นไม่ได้แก้ปัญหาเลยค่ะเนื่องจากไม่มีการปลดอาวุธจริงๆด้วยเหตุนี้อดีตทหารและอาสาสมัครจึงเพิ่มจำนวนกลุ่มติดอาวุธที่ไม่เป็นทางการมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี 1994 ถึง 2004 เกิดการก่อความไม่สงบมากมายโดยการต่อต้านอาริสติสในกรุงปอโตแปงขณะที่อดีตทหารโจมตีรัฐบาลเพื่อตอบสนองต่อความวุ่นวายกลุ่มเยาวชนได้จัดตั้งกลุ่มป้องกันตนเองที่เรียกว่าชิเมเร่ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากตำรวจและรัฐบาลเพื่อเสริมสร้างสถานะของตนเองเมื่อได้รับการสนับสนุนโดยพฤตินัยจากพรรคฟานมีลาวาลัสของอาริสติสแก๊งเยาวชนเหล่านี้จึงเข้าควบคุมชุมชนทั้งหมดและมีแนวคิดเป็นอิสระมากขึ้นดาเนียล เลวิตฟูดนักการทูตสหรัฐโต้แย้งว่าแก๊งอาริสติสก่อตั้งขึ้นโดยเจตนาในช่วงต้นทศวรรษ 1980 เพื่อเป็นกระบอกเสียงเพื่อเป็นหนทางในการแสวงหาอำนาจสำหรับชาวเฮติและพวกมันก็เปลี่ยนแปลงไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
หลังแผ่นดินไหวในเฮติปี 2010 แก๊งน้องใหม่และโหดเหี้ยมกว่าก็ได้เอาชนะอิทธิพลของแก๊งที่เป็นรุ่นพี่หรือแก๊งที่อยู่มานานกว่าและมีแนวคิดทางการเมืองที่เอ็นเอียงไปมากกว่ากลุ่มเยาวชนติดอาวุธก็มีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆแผ่นดินไหวยังส่งผลให้อาชญากรจำนวนมากหลบหนีออกจากเรือนจำที่เสียหายในเฮติซึ่งในช่วงระหว่างปี 2011 ถึง 2016 นักการเมืองที่ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนและล่วงละเมิดทางเพศในช่วงรัฐบาลของมิเชล มาเตลีสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมความเป็นชายที่เป็นพิษและการเกลียดชังผู้หญิงในแก๊งข้างถนนปฏิบัติการรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในเฮติที่เริ่มต้นหลังจากการรัฐประหารปี 2004 ล้มเหลวในการควบคุมความไม่สงบและการละเมิดที่เกิดขึ้นเองนับตั้งแต่สิ้นสุดมินูสตาคณะผู้แทนรักษาเสถียรภาพเฮติในเดือนตุลาคม 2017 ความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับแก๊งก็เพิ่มขึ้นค่ะรวมถึงความรุนแรงแก๊งต่อประชาชนก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสังหารหมู่ที่ปอโตแปงในปี 2018 ซึ่งมีประชาชนเสียชีวิต 25 รายตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2021 ผู้นำทางการเมืองของเฮติตกอยู่ในวิกฤตและรัฐสภาเฮติก็เข้าสู่ทางตันการบริหารราชการแผ่นดินค่อยๆหยุดดำเนินการเนื่องจากขาดเงินทุนและระบบตุลาการก็ล่มสลายลงการเลือกตั้งที่ถูกกำหนดไว้ถูกเลื่อนออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเศรษฐกิจของเฮติต้องทนทุกข์ทรมานจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มากมายและความไม่สงบที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งยิ่งทำให้เกิดวิกฤตหนักมากขึ้นไปอีกเฮติต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ร้ายแรงและทวีความรุนแรงรวมถึงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 2010 อุทกภัยการระบาดของอหิวาตกโรคพายุเฮอริเคนและผู้นำที่ช่อฉนเผด็จการและไร้ความสามารถแก๊งอาชญากรได้ก้าวเข้าสู่ภาวะสุญญากาศทางอำนาจยึดอำนาจทางการเมืองผ่านนักการเมืองที่มาร่วมมือกันและควบคุมเศรษฐกิจผ่านขบวนการฉ้อโกงการลักพาตัวและการฆาตกรรมภายในปี 2022 นักวิจัยประเมินว่ามีแก๊งอาชญากรรมอยู่ประมาณ 200 แก๊งค่ะที่ปฏิบัติการอยู่ทั่วประเทศเฮติในจำนวนนี้ครึ่งหนึ่งอยู่ในกรุงปอโตแปงแก๊งที่มีอิทธิพลมากกว่าจากควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ครอบคลุมทั้งเทศบาลและตำบลแก๊ง G9 มีชื่ออย่างเป็นทางการว่ากองกำลังปฏิวัติของครอบครัว G9 และพันธมิตรแก๊งนี้ก่อตั้งและนำโดยจิมมี่เชอริเซียหรือฉายาว่าบาร์บีคิวอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจแก๊ง G9 มีฐานอยู่ในเขตเดลมาสเพชันวิลล์และพื้นที่บางส่วนของคาเรโฟแก๊ง G9 ประกอบด้วยอดีตทหารและตำรวจจำนวนมากและเคยเชื่อมโยงกับพรรค PHTK มานานจนกระทั่งห่างเหินเกินไปหลังจากที่ประธานาธิบดีเอเรียล เฮนรี่ได้ขึ้นตำแหน่งปัจจุบันแก๊ง G9 อธิบายตัวเองว่าเป็นองค์กรปฏิวัติและได้เริ่มสร้างเครือข่ายพันธมิตรทั่วประเทศที่เรียกว่า G20 แล้วก็มีอีกหลายแก๊งเช่นแก๊งเดลมาส6ซึ่งเป็นแก๊งส่วนตัวของบาร์บีคิวหัวหน้ากลุ่ม G9 แก๊งนี้ปฏิบัติการอยู่แล้วในช่วงที่บาร์บีคิวยังเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างแก๊งนี้กับกองกำลังตำรวจทหารของเฮติที่มีอยู่มาอย่างยาวนานแก๊งบาสปิลาเต้หนึ่งในแก๊งที่สำคัญที่สุดของเมืองหลวงซึ่งประกอบด้วยอดีตตำรวจหน่วยสวาทเป็นหลักแก๊งบาสคราเชไดฟ์แก๊งนันติบาแก๊งไซมอนเปเล่แก๊งบาสนันชาบอนหรือแก๊งวาร์ปเจเรมีแก๊งนันบอสตันหรือแก๊งบอสตันนั่นเองและก็มีแก๊งเบเลกูแก๊งจีเปปพันธมิตรแก๊งนี้ก่อตั้งขึ้นเพื่อตอบโต้ G9 โดยตรงเลยค่ะเรียกง่ายๆก็คือเป็นคู่แข่งกันก่อตั้งโดยแก๊งนันบรุกลินและหัวหน้าแก๊งติกราเบียนเชื่อกันว่าจีเปปเชื่อมโยงกับพรรคฝ่ายค้านเฮติและนักธุรกิจชาวเฮติชื่อดังโดยมีศูนย์กลางฐานอยู่ที่ซิเตโซเลอีในกรุงปอโตแปงแก๊งนันบรุกลินหรือเรียกอีกอย่างว่าแก๊งบรุกลินแก๊ง400มาโวโซแก๊งนี้เป็นแก๊งที่ใหญ่ที่สุดในเฮติค่ะมีฐานปฏิบัติการหลักอยู่ที่โครอิสเดสบูเกสกันเทียทาบาเร่และหมู่บ้านเปเตียนในกรุงปอโตแปงและมีสาขาย่อยในโกรทโมเน่
รวมไปถึงสาธารณรัฐโดมินิกันด้วยแก๊งนี้ส่วนใหญ่ประกอบด้วยผู้ถูกเนรเทศอดีตผู้นำต่อต้านอดีตผู้ลักลอบขนของผิดกฎหมายและเจ้าหน้าที่ตำรวจในปี 2022 แก๊งนี้ได้เข้าร่วมกับ G-PEP หลังจากที่ผู้นำถูกส่งตัวข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาจากเรือนจำในเฮติในข้อหาลักลอบขนอาวุธปืนแก๊งนี้ตกเป็นเป้าความสนใจจากนานาชาติเนื่องจากเคยก่อเหตุลักพาตัวมิชชันนารีชาวอเมริกัน 17 คนและมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการกันโชคทรัพย์การจี้ปล้นบนถนนการลักลอบขนของผิดกฎหมายและการค้าอาวุธยาเสพติดซึ่งทำการค้ากับผู้คนตามแนวชายแดนติดกับสาธารณรัฐโดมินิกันแก๊งแกรนลาวินและ5เซกอนกลุ่มวัยรุ่น2กลุ่มที่ตั้งอยู่ในมาติซานของเมืองโปโตแปงประกอบด้วยกลุ่มพิทักษ์สันติและองค์กรยอดนิยมที่เคยเชื่อมโยงกับพรรคแฟนมิลาวาลัสมาก่อนแก๊งบาสกาลินตั้งอยู่นอกเมืองหลวงค่ะโดยส่วนใหญ่ประกอบด้วยผู้ถูกเนรเทศจากสหรัฐอเมริกาและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพรรค PHTK หน่วยงานรัฐบาลต่างๆและกลุ่มอาชญากรอื่นๆด้วยแก๊งไททันเยนดำเนินกิจการในเทศบาลคาบาเร่แก๊งเบส5เซกอนเดสดำเนินการในวิลเลจเดอร์ดิวแก๊งคานาอันดำเนินกิจการในเทศบาลคาบาเร่เรากลับมาที่แก๊งG9นะคะที่เราจะพูดถึงในวันนี้ที่ก่อตั้งโดยนายตำรวจจิมมี่คือใครจิมมี่เชอริเซียเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งชาติเฮติซึ่งเคยทำงานกับหน่วยควบคุมฝูงชนของกรมตำรวจคอยประจำการเมื่อเกิดการจราจรหรือการประท้วงและถูกกล่าวหาว่าใช้กำลังเกินกว่าเหตุนับแต่นั้นมาเขาก็ได้กลายเป็นหัวหน้าแก๊งที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเฮติเขาเกิดในชุมชนเดลมาสของเมืองปอโตแปงซึ่งอยู่ติดกับสลัมลาซาลีนและเป็นลูกคนหนึ่งจากพี่น้องทั้งหมด8คนพ่อเสียชีวิตเมื่อเขาอายุได้5ขวบเขาเล่าว่าแม่ของเขาเป็นแม่ค้าขายไก่ทอดริมถนนและนั่นก็คือที่มาของฉายาเขาที่เรียกว่าบาร์บีคิวโดยเขาก็ได้ปฏิเสธว่าฉายานี้ไม่ได้มาจากการวางเพลิงเผาคนอื่นที่ทุกคนกล่าวหาเขาและต่อไปนี้แอดขอเรียกเขาว่านายบาร์บีคิวละกันนะคะนายบาร์บีคิวได้กล่าวว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจนี้มาจากอดีตเผด็จการนายฟองซัวปาปาเซียนดูวาลิเย่ซึ่งเคยปกครองเฮติด้วยความโหดร้ายทารุณตั้งแต่ปี 1957 ถึง 1971 และประกาศให้ตนเองเป็นประธานาธิบดีตลอดชีพจนกระทั่งในปี 2018 ตำรวจแห่งชาติเฮติได้ไล่บาร์บีคิวออกในเดือนธันวาคมและเขายังต้องเผชิญกับหมายจับที่ยังค้างอยู่จากบทบาทที่ถูกกล่าวหาในเหตุสังหารหมู่เมื่อปี 2017 เจ้าหน้าที่กล่าวหาว่าบาร์บีคิวกลายเป็นหัวหน้าแก๊งของฐานเดลมาส 6 ซึ่งเป็นย่านยากจนในโลเวอร์เดลมาสและวางแผนก่อเหตุสังหารหมู่ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในสลัมใกล้เคียงอย่างแกรนลาวินในปี 2017 ในลาซาลินในปี 2018 และในเบลแอร์ในปี 2019 ซึ่งบาร์บีคิวปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวมีประชาชนเสียชีวิตอย่างน้อย9รายในเมืองแกรนลาวินและมีผู้เสียชีวิตอีก71รายผู้หญิง11รายถูกข่มขืนบ้านเรือน150หลังถูกทำลายในเมืองลาซาลีนและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย24รายในเดือนมิถุนายน 2020 บาร์บีคิวได้จัดตั้งกลุ่มพันธมิตรใหม่ที่รู้จักกันในชื่อ G9 เดิมทีกลุ่มพันธมิตรนี้ประกอบด้วยกลุ่มอาชญากร9กลุ่มจากเมืองซิเตโซเล่ลาซาลีนและเดลมาตอนล่างแต่ปัจจุบันได้ขยายตัวจนมีสมาชิกมากกว่า12กลุ่มแก๊ง G9 มีชื่อเสียงเนื่องจากความหลากหลายของสมาชิกค่ะในช่วงกลางปี 2020 แก๊ง G9 ถูกกล่าวหาว่าสังหารผู้คนอย่างน้อย145รายในชิเตโซเรอิและข่มขืนผู้หญิงไปหลายคนเพื่อพยายามอ้างสิทธิ์ในพื้นที่กับแก๊งคู่แข่งที่ยึดครองไปแก๊งคู่แข่งที่เป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองของโจเวนิลมอยอิสก็คือประธานาธิบดีในขณะนั้นที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพันธมิตรกับกลุ่ม G9 ค่ะซึ่งแก๊ง G9 ก็ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลโจเวนิลมอยอิสและ G9 ก็ทำงานให้กับเขานั่นเองแก๊งนี้จึงมีอิทธิพลมากในเมืองประชาชนเชื่อว่าพวกแก๊ง G9 ตกเป็นเป้าหมายเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องทางการเมืองโดยพยายามหาเสียงสนับสนุนโจเวนิลมอยอิสและพรรคของเขาG9 มีความสัมพันธ์ทั้งกับรัฐบาลของโจเวนิลมอยอิสและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเฮติ
เครือข่ายปกป้องสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของเฮติได้สะท้อนข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยระบุว่าตำรวจท้องถิ่นได้ช่วยปกป้องบาร์บีคิวแม้ว่าเขาจะก่ออาชญากรรมก็ตามซึ่งในเดือนธันวาคม 2020 กระทรวงการคลังสหรัฐก็ได้ออกมาตรการคว่ำบาตรทางแพ่งต่อบาร์บีคิวค่ะและก็คนอื่นๆที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่โดยกล่าวหาว่ากลุ่มคนเหล่านี้นำเหยื่อรวมถึงเด็กๆออกจากบ้านไปเพื่อนำไปประหารชีวิตหลังจากนั้นก็ลากพวกเขาออกไปบนท้องถนนแล้วก็เผาศพหั่นเป็นชิ้นๆและนำไปให้สัตว์กินบาร์บีคิวปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างหนักค่ะเขาเล่าว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการสังหารหมู่ครั้งนี้โดยอ้างว่าเขาเป็นผู้นำชุมชนที่ให้ความช่วยเหลือผู้อยู่อาศัยและกำลังนำการปฏิวัติด้วยอาวุธพร้อมทั้งกล่าวเสริมว่าเขาจะมอบปืนไว้ในมือของเด็กทุกคนหากจำเป็นผมจะไม่สังหารหมู่คนในชนชั้นทางสังคมเดียวกับผมหรอกผมอาศัยอยู่ในสลัมผมรู้ว่าชีวิตในสลัมเป็นยังไงซึ่งในเดือนพฤษภาคม 2020 ได้มีการจัดตั้งกลุ่มพันธมิตร 11 แก๊ง เช่น แก๊งเดลมาร์ 19 แก๊งเดลมาร์ 6 แก๊งเดลมาร์ 95 และก็แก๊งอื่นๆ รวม 11 แก๊ง เพื่อโจมตีหลายพื้นที่ในปอโตแปงเพื่อเป็นช่องทางในการรักษาความปลอดภัยและขยายการควบคุมดินแดนในเดือนเดียวกันนั้นพวกเขาโจมตีประชาชนในละแวกปอโตแปงทำให้มีผู้เสียชีวิต 34 รายหลังจากเหตุการณ์นี้ในบาร์บีคิวได้ร่วมกับกลุ่มอื่นๆจัดการประชุมในเดลมาร์ 6 ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นหลักของกลุ่มบาร์บีคิวเพื่อวางแผนการโจมตีในพื้นที่ซิเตโซเลอิในกรุงปอโตแปงซึ่งถือเป็นพื้นที่ต่อต้านรัฐบาลรวมถึงในปงรูทซานเซเลเยและนันโตเกียวด้วยกองกำลังผสมของบาร์บีคิวเดินหน้าต่อโดยการโจมตีเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 24 พฤษภาคมแก๊งของบาร์บีคิวถูกกล่าวหาว่าโจมตีประชาชนในนันโตเกียวขณะที่อันเทสและผู้นำอีกคนหนึ่งคืออเล็กติสได้ปิดล้อมปงรูทความรุนแรงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสำนักงานตรวจการตำรวจแห่งชาติเฮติดำเนินไปตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงวันรุ่งขึ้นหลายคนหลบหนีออกจากพื้นที่เนื่องจากความรุนแรงในวันที่ 25 พฤษภาคมค่ายผู้พลัดถิ่นซึ่งเป็นที่พักพิงของแก๊งต่อต้านรัฐบาลถูกโจมตีโดยสมาชิกของกองกำลังผสมในส่วนใหญ่เป็นแก๊งคราเช่ไดฟ์ของเดลมาร์ 6 ทำให้มีผู้เสียชีวิต2 รายรวมถึงผู้เยาว์1 รายบ้าน 24 หลังถูกเผาในการโจมตีครั้งนี้ด้วยในวันที่ 26 พฤษภาคมรถตำรวจหุ้มเกราะของเฮติได้ประจำการอยู่ที่ทางเข้านันบรุกลินต่อมามีการยิงแก๊สน้ำตาในพื้นที่ตามมาด้วยการยิงปืนใส่ประชาชนนันบรุกลินซึ่งถูกควบคุมโดยแก๊งของติกาเปียนถูกโจมตีอีกครั้งโดยแก๊งในวันนั้นและวันต่อมาทำให้มีผู้เสียชีวิต4 รายบาดเจ็บ20 รายรวมถึงการวางเพลิงเผาบ้านหลายหลังบาร์บีคิวถูกกล่าวหาว่าถูกนำตัวมายังพื้นที่นั้นด้วยรถหุ้มเกราะของตำรวจเฮติตามคำบอกเล่าของพยานในพื้นที่หลังจากการโจมตีหัวหน้าแก๊งใหม่จำนวนมากได้รับการแต่งตั้งในดินแดนที่ยึดครองซึ่งรวมถึงชันเซลเลสนันโตเกียวนันบาโรซีและเดลมาร์ 2 และ 4 รวมถึงนันบรุกลินก็ถูกปิดล้อมจนถึงเดือนกรกฎาคมเนื่องจากการปิดล้อมสิ้นสุดลงด้วยการสังหารหมู่ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต145 รายจนถึงสิ้นเดือนกองกำลังผสมก็ถูกยุบหลังจากการโจมตีนั้นในวิดีโอบน YouTube ก็ได้มีการประกาศจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรอีก 9 แก๊งที่กรุงปอโตแปงในเดือนมิถุนายน 2020 ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นพันธมิตร G9 ที่นำโดยบาร์บีคิวแก๊งสมาชิกทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกับพรรค PHTK ของประธานาธิบดีโจเวนเนล มอยอิสก่อนหน้านี้กลุ่มพันธมิตรนี้นำโดยบาร์บีคิวนับตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้นมากลุ่มนี้ก็ได้สังหารหมู่พลเรือนเป็นหลายครั้งและการปะทะกับแก๊งคู่แข่งอื่นๆตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2021 แก๊ง G9 มีการสังหารหมู่หลาย10 ครั้งอีกเช่นกันค่ะซึ่งก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย200 คนเชื่อกันว่าแก๊ง G9 มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลมอยอิสอย่างมากซึ่งถูกกล่าวหาว่าทุจริตในวงกว้างสมาชิกแก๊งมักหลีกเลี่ยงการดำเนินคดีหลังจากการสังหารหมู่และการปะทะกัน
บาร์บีคิวโดดเด่นในเรื่องนี้อย่างมากเพราะแม้จะมีหมายจับแต่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีอิสระและยังคงแสดงตัวบนโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่องโดยที่กองกำลังรัฐบาลเฮติไม่มีความพยายามที่จะจับกุมเขาแก๊ง G9 ยังเริ่มโจมตีย่านที่พลเรือนประท้วงประธานาธิบดีด้วยและเริ่มปะทะกับแก๊งคู่แข่งโดยได้รับการสนับสนุนจากตำรวจเพื่อตอบสนองต่อการควบคุมพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้นของ G9 พันธมิตรแก๊งคู่แข่งที่เรียกว่า G-PEP ก็ได้ก่อตั้งขึ้นในเดือนกรกฎาคม 2020 ซึ่งประกอบด้วยแก๊งส่วนใหญ่ในซิเตโซเลอิของปอโตแปงที่ต่อต้านอย่างรุนแรงที่จะเข้าร่วมแก๊ง G9 แก๊ง G-PEP ถูกสงสัยว่ามีความเชื่อมโยงกับพรรคฝ่ายค้านต่างๆและได้รับเงินทุนจากเรจินัน บูโรสเจ้าพ่อธุรกิจชาวเฮติและด้วยเหตุนี้จึงต่อต้านแก๊ง G9 และความสัมพันธ์กับมอยอิสในเดือนต่อมาพันธมิตรแก๊งทั้งสองเริ่มขยายออกไปเกินขอบเขตการดำเนินงานจากจุดเริ่มต้นมากขึ้นประธานาธิบดีโจเวนเนล มอยอิสได้ดำเนินการมาเรื่อยๆโดยการพัฒนาประเทศมากขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคม 2021 เกิดการโจมตีประธานาธิบดีในบ้านพักของเขาโดยมีการวางแผนมาแล้วประธานาธิบดีเสียชีวิตจากการถูกยิงภรรยาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ลูกๆนั้นปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แก๊ง G9 ได้เริ่มช่วยเหลือรัฐบาลในการตามล่าตัวผู้กระทำความผิดชาวต่างชาติ 28 คนบางคนเชื่อว่าเอเรียล แฮนรี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมประธานาธิบดีซึ่งหลังจากที่เอเรียล แฮนรี่ได้ดำรงตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีของเฮติก็ตามมาด้วยความรุนแรงที่ทวีความรุนแรงขึ้นเนื่องจากกลุ่มอาชญากรใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของรัฐบาลในการสูญเสียผู้นำในวันที่ 12 พฤษภาคม 2021 ในระหว่างการปะทะระหว่างแก๊ง G9 กับแก๊ง G-PEP บาร์บีคิวก็ได้รับบาดเจ็บซึ่งหลังจากการเสียชีวิตของประธานาธิบดีมอยอิสบาร์บีคิวผู้นำ G9 ก็ได้แสดงความทะเยอทะยานทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆและเริ่มต่อต้านรัฐบาลเฮติของเอเรียล แฮนรี่อย่างเปิดเผยในวันที่ 17 ตุลาคม 2021 แก๊ง G9 ได้บังคับให้ประธานาธิบดีเอเรียล แฮนรี่หลบหนีงานล้ำลึกอย่างเป็นทางการจากนั้นจึงเริ่มปิดล้อมคลังน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเป็นเวลา1 เดือนแม้ว่าในตอนแรกแก๊ง G9 จะประกาศว่าจะยกเลิกการปิดล้อมก็ต่อเมื่อรัฐบาลลาออกแต่เอเรียล แฮนรี่กลับปฏิเสธที่จะลงจากตำแหน่งแต่ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ตกลงทำข้อตกลงลับและแก๊ง G9 จึงถอนตัวออกจากคลังน้ำมันซึ่งโดยทั่วไปแล้วเอเรียล แฮนรี่มีอำนาจเพียงจำกัดเท่านั้นค่ะและเดนเนียล เลวิสฟูดนักการทูตสหรัฐกล่าวถึงประธานาธิบดีเฮติว่าเป็นตัวตลกของแก๊งในหลายครั้งแก๊งได้บังคับให้เขาจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อให้เขาเข้าร่วมงานหรือจัดพิธีต่างๆแต่พวกแก๊งก็ไม่ยอมให้เขาทำจริงภายในปี 2022 แก๊งส่วนใหญ่ในเมืองหลวงได้เข้าร่วมกับแก๊ง G9 หรือแก๊ง G-PEP ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงพฤษภาคมการสู้รบเกิดขึ้นระหว่างแก๊ง 400 มาโวโซและแก๊งอื่นอีก2แก๊งก็คือแก๊งเชนเมชานและแก๊ง G9 ในกลุ่มย่อยการสู้รบทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ200คนในเดือนพฤษภาคม 2022 แก๊ง 400 มาโวโซอันทรงพลังได้เข้าร่วมกับแก๊ง G-PEPทำให้ตำแหน่งของแก๊ง G-PEP ในสงครามแก๊งดีขึ้นอย่างมากและก่อให้เกิดความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนแก๊ง5เซกอนวิลเลตเดดิลก็ได้เข้ายึดศาลชั้นต้นในปอโตแปงในวันที่ 8 และ 9 กรกฎาคม 2022 ความรุนแรงระหว่าง2แก๊งก็เพิ่มขึ้นหลังจากเริ่มต้นการสู้รบบนท้องถนนในกรุงปอโตแปงซึ่งมีผู้เสียชีวิต 89 รายและบาดเจ็บอีก 74 รายการสู้รบดังกล่าวทำให้สถานีขนส่งน้ำมันวาเฮอที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งเป็นคลังน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของประเทศต้องหยุดการดำเนินงานและนำไปสู่การขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างรุนแรงค่ะเนื่องมาจากรถบรรทุกน้ำมัน2 คันไม่สามารถขนถ่ายได้องค์กรแพทย์ไร้พรมแดนระบุว่าองค์กรก็ไม่สามารถเข้าถึงสลัมได้เนื่องจากเกิดความรุนแรงในพื้นที่
ในเดือนกันยายนท่ามกลางราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นเนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจและสังคมแก๊ง G9 ได้เริ่มปิดล้อมสถานีขนส่งน้ำมันวาเฮอในวันที่ 6 พฤศจิกายนหลังจากการเจรจากับรัฐบาลเฮติเป็นเวลา 2 สัปดาห์และหลังจากการรุกด้วยอาวุธที่เปิดตัวโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเฮติแก๊ง G9 จึงยอมสละการควบคุมสถานีขนส่งน้ำมันวาเฮอค่ะตั้งแต่ปลายปี 2022 เป็นต้นมากลุ่มอาสาสมัครต่อต้านแก๊งบาคาเล่ก็ได้ก่อตั้งขึ้นซึ่งเรียกว่ากลุ่มสารเตี้ยวัตถุประสงค์เพื่อโจมตีและสังหารสมาชิกแก๊งกลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้มักเผาสมาชิกแก๊งที่ถูกจับเป็นกลุ่มอาสาสมัครยังต่อต้านกองกำลังรักษาความปลอดภัยประจำการและสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อย1 นายที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับแก๊งด้วยสิ่งที่เริ่มต้นจากการฆาตกรรมนอกกฎหมายต่อสมาชิกแก๊งได้เติบโตเป็นขบวนการพิทักษ์สันติราษฎร์อย่างเต็มตัวที่เรียกว่าบาคาเล่ซึ่งเป็นภาษาครีโอลเฮติที่แปลว่าไม้ที่ถูกปอกเปลือกสมาชิกแก๊งคาเซบาเย่ที่มีชื่อเสียงหลายคนถูกสังหารเมื่อวันที่ 7 และวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาในย่านเปติออนวิลเล่ของกรุงปอร์โตแปงจากกลุ่มบาคาเล่เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตหลาย10 คนในละแวกอื่นๆด้วยนับตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนจุดประกายความคลั่งไคล้ของกลุ่มบาคาเล่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 เมษายนใกล้กับย่านคานาเปเวิร์ดทางตอนใต้ของกรุงปอร์โตแปงเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งชาติเฮติ PNH จับกุมสมาชิกแก๊ง 14 คนฝูงชนกดดันให้ตำรวจส่งตัวผู้ต้องสงสัยให้กับกลุ่มคนที่ปาหินและได้ทำการเผาพวกเขาด้วยยางรถยนต์ตามวิดีโอที่ถูกแชร์กันอย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียกลุ่มบาคาเล่เป็นกลุ่มพลเรือนขนาดใหญ่ที่ติดอาวุธอารักขาคอยตามล่าและสังหารสมาชิกแก๊งที่ถูกกล่าวหาและชอบเผาศพอย่างโหดร้ายปรากฏการณ์กลุ่มสารเตี้ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงปอร์โตแปงเท่านั้นค่ะในเมืองมิราโกนทางตะวันตกของกรุงปอร์โตแปงในชองเออร์เนสมุตกาแดงเจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงได้รับความนิยมจากการนำการสังหารนอกกฎหมายและสั่งการกองกำลังติดอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาตจากตำรวจด้วยเขาถูกประณามอย่างกว้างขวางจากองค์กรสิทธิมนุษยชนในเฮติขณะที่รักษาการนายกรัฐมนตรีนายเอเรียลเฮนรี่ก็ได้ประณามการประชาทัณฑ์ที่กลุ่มบาคาเล่ใช้ในการกำจัดแก๊งในฟรานเอลเบผู้บัญชาการตำรวจเฮติในตอนแรกก็สนับสนุนกลุ่มบาคาเล่เมื่อความรุนแรงจากการใช้กำลังนี้ต่อมาเขาก็ได้ประณามการสังหารหมู่โดยกลุ่มสารเตี้ยดังกล่าวด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งชาติในเฮติยังคงขาดแคลนบุคลากรและขาดอุปกรณ์ในการต่อสู้กับความรุนแรงค่ะในเดือนเมษายนองค์การสหประชาชาติหรือ UN ก็ได้รายงานว่าตำรวจเฮติมีเจ้าหน้าที่ประจำการเพียง 9,000 นายในประเทศที่มีประชากรมากกว่า11 ล้านคนซึ่งหมายความว่ามีเจ้าหน้าที่เพียง1 นายต่อประชากร 1,200 คนเท่านั้นแม้ว่าตำรวจจะไม่ได้สนับสนุนการสังหารนอกกฎหมายโดยเฉพาะแต่พวกเขาก็ไม่ได้ขัดขานมากมายการขาดแคลนความสามารถและทรัพยากรในระบบตุลาการและความปลอดภัยของเฮติทำให้เกิดการกระทำผิดกฎหมายและเปิดบริบทให้กลุ่มการกระทำผิดกฎหมายขยายวงกว้างไปสู่กิจกรรมผิดกฎหมายอื่นๆกลุ่มสารเตี้ยได้ผุดขึ้นเพื่อตอบโต้สถาบันความมั่นคงท้องถิ่นที่ไม่มีประสิทธิภาพในประเทศอื่นๆทั่วละตินอเมริกาและแคริบเบียนแม้ว่ากลุ่มเหล่านี้จะเริ่มต้นจากการต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมแต่บ่อยครั้งที่พวกเขาใช้ประโยชน์จากการสนับสนุนจากประชาชนและการขาดศักยภาพของสถาบันเพื่อก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจอาชญากรรมเช่นการกันโชคทรัพย์การค้าอาวุธและยาเสพติดและการจ้างวานฆ่าซึ่งในเม็กซิโกกลุ่มอาชญากรชาวโชหลายกลุ่มก็ได้เริ่มต้นจากการเป็นขบวนการป้องกันตนเองในท้องถิ่นหรือที่เรารู้จักกันในชื่อออโตเดเฟนซาร์ดซึ่งประชาชนจับอาวุธต่อสู้กับแก๊งอื่นๆอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มอาชญากรจำนวนมากเริ่มเชื่อมโยงกับโลกใต้ดินของอาชญากรมากขึ้นจนในที่สุดก็เรียนแบบโครงสร้างที่พวกเขาเคยหวังจะกำจัดแก๊งอันตรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊งเวียกราสและเตปันคาเตเปกคาเทลในรัฐมิโชอากังทางตะวันตกก็เริ่มต้นขึ้นในลักษณะนี้เช่นกัน
ในเอลซัลวาดอร์กลุ่มสารเตี้ยที่ปลอมตัวเป็นตำรวจชุมชนได้ก่อเหตุสังหารสมาชิกแก๊งนอกกฎหมายมาเป็นเวลานานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการรณรงค์ต่อต้านแก๊งของรัฐบาลบูเคเลแต่อย่างไรก็ตามค่ะการสืบสวนโดยสื่อของเอลซัลวาดอร์ก็ได้แสดงให้เห็นว่ากลุ่มเหล่านี้ถูกแทรกซึมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารประจำการและพบเห็นเหตุการณ์ทรมานการค้าอาวุธและการกันโชคทรัพย์ในประเทศโคลัมเบียกองกำลังกึ่งทหารแห่งสหรัฐอเมริกา AUC ก็เริ่มต้นจากการเป็นหน่วยสังหารที่พุ่งเป้าไปที่กลุ่มกองโจรในช่วงทศวรรษ 1980 แต่ไม่นานก็กลายมาเป็นเหยื่อและรีดไถผู้เคลื่อนไหวผู้นำสหภาพแรงงานและประชาชนทั่วไปปัจจัยที่ทำให้เกิดกลุ่มบาคาเล่เช่นการไม่มีสถาบันตุลาการและความมั่นคงที่จะทำหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมอาจจะทำให้เกิดผู้คนเรียนแบบพฤติกรรมเหล่านี้ในประเทศอื่นๆในภูมิภาคแห่งนี้ได้มันเป็นปฏิกิริยาจากประชาชนที่ไม่ได้รับการปกป้องจากตำรวจไม่ได้รับการปกป้องจากรัฐบาลดังนั้นพวกเขาจึงดำเนินการด้วยตัวเองค่ะซึ่งการกระทำของกลุ่มสารเตี้ยเหล่านี้นะคะก็จะเป็นการกำจัดโดยการถูกเผาทั้งเป็นซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2025 ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะตำรวจในเขตคานาเปเวิร์ดของกรุงปอโตแปงได้สกัดกั้นสมาชิกแก๊ง 13 หรือ 14 นายที่กำลังเดินทางด้วยรถมินิบัสเพื่อเข้าไปร่วมกับแก๊งพันธมิตรในเขตดูบูซีกลุ่มนี้ไม่มีปืนยาวติดตัวมาด้วยพวกเขามีเพียงปืนพกในกระเป๋าเป้และเมื่อถูกจับกุมตำรวจก็ปลดอาวุธพวกเขาฝูงชนจำนวนมากมารวมตัวกันที่จุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็วค่ะตำรวจรู้สึกถึงแรงกดดันรู้สึกว่าถูกคุกคามจากฝูงชนพวกเขาก็เลยปล่อยคนพวกนั้นไปตายแล้วฝูงชนก็ขว้างปาหินและเผาพวกเขาจนตายและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดกลุ่มที่พวกเขาจะไปพบที่เมืองดูบูซีก็ถูกโจมตีด้วยประชาชนและตำรวจเช่นกันพวกเขารีบวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุและถูกไล่ล่าและถูกฆ่าตายทีละคนบางคนโชคดีที่ถูกจับและนำตัวไปที่สถานีตำรวจแทนเสียงเรียกร้องให้มีปฏิบัติการลับมีดเริ่มแพร่กระจายในโซเชียลมีเดียในประเทศเฮติและนี่จึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวไปทั่วทั้งเมืองและแม้แต่ทั่วประเทศเป็นการเคลื่อนไหวของตำรวจที่อยู่ข้างหน้าและผู้คนที่อยู่ข้างหลังไม่กี่วันต่อมาหลังจากเหตุการณ์แก๊งถูกสังหารหลายเขตของกรุงปอโตแปงก็เริ่มเข้าสู่ภาวะสงครามเมื่อกลุ่มอาชญากรบุกเข้าไปในละแวกบ้านผู้คนก็จะทุบหม้อและกระทะเพื่อเตือนเพื่อนบ้านละแวกบ้านส่วนใหญ่ก็มีปืนพกเพียงไม่กี่กระบอกเพื่อป้องกันตัวเองจากกลุ่มอาชญากรที่พกปืนไรเฟิลอัตโนมัติแต่ประชาชนกลับยิงปืนและขว้างปาหินจากหลังคาบ้านบางพื้นที่สามารถต้านทานการรุกรานของกลุ่มอาชญากรได้ฝูงชนได้ออกมาโจมตีโดยใช้จำนวนของพวกเขาเพื่อยึดบ้านพักที่ปลอดภัยของแก๊งลากผู้ต้องสงสัยที่เป็นสมาชิกแก๊งออกจากสถานีตำรวจและก็สังหารพวกเขาบนถนนความโกรธแค้นนี้จึงเกิดขึ้นแก๊งชาวเฮติก็ได้ข่มขืนผู้หญิงและเด็กผู้หญิงเป็นจำนวนมากพวกเขาลักพาตัวเด็กและใช้การทรมานเหยื่อจากการลักพาตัวเป็นประจำพวกเขายังรีดไถเงินอย่างโหดเหี้ยมแม้กระทั่งครอบครัวที่ยากจนที่สุดก็ถูกกระทำในบางครั้งสมาชิกแก๊งถูกบังคับให้สารภาพถึงอาชญากรรมหรือความเกี่ยวข้องกับแก๊งผ่านวิดีโอหลายคนถูกเผาด้วยยางรถยนต์ซึ่งถูกกระทำโดยบ่อยครั้งขณะที่ยังมีชีวิตอยู่การเผาด้วยยางรถยนต์เป็นประเพณีปฏิบัติที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีชองเบอร์ทรอนอาริสติสการกระทำนี้ยังเป็นการกระทำเพื่อแก้แค้นสมาชิกแก๊งที่เยาะเย้ยตำรวจด้วยวิดีโอที่แสดงให้เห็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมต่อศพของเจ้าหน้าที่ที่ถูกสังหารชาวเฮติจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กลุ่มบาคาเล่ยังได้แชร์ภาพชายหนุ่มที่ถูกอาชญากรเผาจนตายด้วยยางรถยนต์เพียงเพราะปฏิเสธที่จะเข้าร่วมแก๊งเหตุการณ์เหล่านี้รัฐบาลถูกลดบทบาทให้เป็นเพียงผู้ชมผู้รักษาการนายกเอเรียลเฮนรี่แสดงความไม่เห็นด้วยกับขบวนการกลุ่มบาคาเล่ความไม่มั่นคงที่เราเผชิญอยู่นั้นน่าตกใจเขากล่าวค่ะแต่อย่าปล่อยให้แผนการร้ายๆมาทำให้เราเล่นเกมที่น่ารังเกียจเถอะผมขอให้เพื่อนร่วมชาติของผมไม่ว่าจะต้องทนทุกข์ทรมานจากพวกโจรอย่างไรก็ตามให้สงบสติอารมณ์ไว้และเสริมอีกว่าชาวเฮติควรช่วยเหลือตำรวจด้วยการให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลต้องสงสัยในละแวกบ้านของตน
แต่ภายใต้การนำของกลุ่มบาคาเล่การร่วมมือกับตำรวจนั้นมีมากกว่าแค่การแจ้งเบาะแสภาพจากโทรศัพท์มือถือจำนวนมากจากกรุงโปโตแปงได้เผยให้เห็นตำรวจและประชาชนกำลังต่อสู้กันบนท้องถนนกับสมาชิกแก๊งความร่วมมือระหว่างประชาชนกับตำรวจบางครั้งก็ใกล้ชิดกันมากจนตัดรัฐบาลเฮติออกไปอย่างสิ้นเชิงมีเหตุการณ์ต่อสู้กันของชุมชนแห่งหนึ่งลาบูนและโทมัสซินที่อยู่ใกล้เคียงเป็นเขตชานเมืองที่ร่ำรวยของโปโตแปงในเขตลาบูน12เขตเล็กๆแก๊งที่นำโดยติมากักได้สังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจไป3 นายเมื่อเดือนกันยายนในปีที่แล้วและไม่กี่สัปดาห์ต่อมาก็ได้ซุ่มโจมตีและสังหารเอริกชองเปปติสอดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในเขตนี้พร้อมกับบอดี้การ์ดของเขาพวกเขาเริ่มสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนโดยการฆ่ายิงข่มขืนลักพาตัวและเรียกค่าไถ่ชาวบ้านซึ่งเป็นทนายความกล่าวว่าชุมชนดังกล่าวได้ยื่นคำร้องต่อรัฐบาลเพื่อขอความช่วยเหลือเป็นเวลาหลายเดือนก่อนที่จะตัดสินใจดำเนินการเองในระหว่างนี้ก็ได้มีเหตุการณ์โหดร้ายที่เกิดขึ้นจากแก๊งมากมายค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเอ็มมานูเอลเดริเลียนก็ถูกแขวนคอในเมืองแซงหลุยดูนอตหลังจากเขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสมาชิกแก๊งแม้ว่าขบวนการของกลุ่มบาคาเล่จะสนับสนุนตำรวจแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลด้วยค่ะเอริลเฮนรี่เขาไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักเขาจะกลายเป็นบ่อนทำลายสถานะของเฮติในกลุ่มประเทศที่สนับสนุนซึ่งรวมถึงแคนาดาด้วยตำรวจอย่างน้อยก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากจากฝีมือของแก๊งอาชญากรที่ลงมือสังหารพวกเขารวมถึงการซ่อนและทำลายศพของผู้ที่ถูกสังหารเพื่อไม่ให้ครอบครัวของพวกเขาสามารถฝังศพพวกเขาได้ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจึงลงมือจัดการปัญหาด้วยตนเองในหลายๆครั้งค่ะการเพิ่มขึ้นของกลุ่มพิทักษ์สันติราษฎร์ติดอาวุธได้เปิดบทใหม่ที่ไม่อาจคาดเดาได้ในสงครามแก๊งในเฮติโดยประชาชนทั่วไปที่เบื่อหน่ายกับการถูกก่อการร้ายต่างลงมือจัดการเรื่องต่างๆด้วยตัวเองเมื่อสถานการณ์ทางสังคมไม่เปลี่ยนไปก็มีพื้นที่ให้คนรุ่นปัจจุบันเข้ามาแทนที่แก๊งรุ่นใหม่การที่กลุ่มบาคาเล่ได้ก่อตั้งขึ้นได้นำมาสู่เมืองหลวงของเฮติที่ดีขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีแก๊งในเฮติเหล่านี้ได้ตอบสนองต่อการเติบโตของกลุ่มสานเตี้ยด้วยการโจมตีตอบโต้ซึ่งได้สังหารผู้นำชุมชนที่แสดงการสนับสนุนในการป้องกันตนเองในเดือนมกราคม 2023 เจ้าหน้าที่ตำรวจ 18 นายถูกสังหารในกรุงปอโตแปงโดยแก๊งการกริปเหตุการณ์นี้กระตุ้นให้เกิดการจราจรที่จัดโดยตำรวจรวมถึงแฟนตอม 509 ซึ่งเป็นแก๊งที่ตำรวจเป็นพันธมิตรภายในเดือนมีนาคม 2023 เจ้าหน้าที่ชาวเฮติคาดการณ์ว่าเมืองหลวงมากถึง 90% ถูกควบคุมโดยพวกแก๊งในเดือนเมษายน 2023 ในวันที่ 14 เมษายน เกิดการสู้รบกันอีกครั้งที่ซิเตโซเลอีในกรุงโปโตแปงระหว่างแก๊งนันบรูคลินของจีเปปกับแก๊งเบเลกูและบอสตันของ G9 การปะทะกันกินเวลา6วันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย70 รายการประชาทัณฑ์สมาชิกแก๊งโดยกลุ่มสานเตี้ยมีความถี่เพิ่มมากขึ้นโดยมีรายงานการประชาทัณฑ์มากถึง30 ครั้งในเดือนพฤษภาคมเพียงเดือนเดียวซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าจากเดือนเมษายนซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต150 รายในเมืองเปตองวิลประชาชนได้ตั้งจุดตรวจและตรวจเอกลักษณ์บุคคลของคนแปลกหน้าเพื่อระบุตัวตนสมาชิกแก๊งขณะเดียวกันก็มีการแจกจ่ายมีดพระในเมืองหลวงเพื่อพยายามยับยั้งความรุนแรงของแก๊งด้วยเพื่อตอบสนองต่อการเติบโตของขบวนการกลุ่มสานเตี้ยบาคาเล่ที่ควบคุมยากเอริลเฮนรี่ก็ได้ขอให้ผู้ริเริ่มขบวนการสานเตี้ยสงบสติอารมณ์ในการกำจัดแก๊งอย่างโหดร้ายลงและให้ส่งมอบตัวผู้ต้องสงสัยเป็นโจรและสมาชิกแก๊งให้กับตำรวจจัดการตามกฎหมายภายในกลางปี 2023 สงครามแก๊งระหว่าง G9 และ G-PEP ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งและการต่อต้านของกลุ่มต่อต้านแก๊งก็ขยายวงกว้างเช่นกันค่ะประชาชนหลายพันคนต้องพลัดถิ่นฐานจากการปะทะกันความรุนแรงของสงครามแก๊งที่กำลังดำเนินการอยู่ในเฮติท
ทำให้คณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้อนุมัติการส่งกำลังพลระหว่างประเทศที่นำโดยประเทศเคนยาเป็นเวลา1 ปีเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลเฮติรับมือกับวิกฤตแก๊งในประเทศในบาร์บีคิวก็ได้ประกาศว่าแก๊ง G9 เนี่ยจะต่อต้านทันทีหากกองกำลังแทรกแซงระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามากระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนและอ้างว่าจะมีการต่อสู้ของชาวเฮติเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศของเราในรายงานของสหประชาชาติในปี 2023 นายโรเบิร์ต มักกาประเมินว่าอาจจะมีอาวุธมากถึงครึ่งล้านชิ้นในประเทศเมื่อสัมภาษณ์ในปี 2024 เขาได้กล่าวว่ากว่า 80% ของอาวุธที่ ATF ติดตามได้ในปี 2020 และ 2022 มาจากสหรัฐอเมริการายงานของสหประชาชาติที่ออกมาเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2024 ระบุว่าในปี 2023 ได้มีการลักพาตัว 2,490 ครั้งและมีรายงานการฆาตกรรมมากถึง 4,789 ครั้งเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์โจลี่เจอร์มายหัวหน้าแก๊ง 400 มาโวโซก็ได้ให้การรับสารภาพต่อศาลรัฐบาลกลางสหรัฐว่ามีการลักลอบนำอาวุธเช่น AK-47 AR-15 ปืนไรเฟิล M4 ปืนไรเฟิล M1A และปืนไรเฟิลขนาด 50 ซึ่ง ATF อธิบายว่าเป็นอาวุธทางทหารทั้งหมดลักลอบเข้าไปในเฮติโดยนำร่องปฏิบัติการจากเรือนจำในเฮติจนกระทั่งวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 คลื่นความรุนแรงก็ได้ปะทุขึ้นในขณะที่เอเรียล เฮนรี่ผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเคนยาค่ะเพื่อลงนามในข้อตกลงที่ออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงคำตัดสินก่อนหน้านี้ของศาลสูงเคนยาที่ประกาศว่าปฏิบัติการที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติเพื่อช่วยเหลือรัฐบาลเฮติเป็นสิ่งที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายของเคนยามีการยิงปืนไปที่สนามบินหลักของประเทศและธุรกิจหลายแห่งในพื้นที่โดยสถานีตำรวจ2 แห่งถูกยึดบังคับให้ธุรกิจต่างๆต้องปิดตัวลงเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์บาฮามาสบังกลาเทศบาร์เบโดสเบนินและชาร์ดก็ได้ให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนกองกำลังในสถานการณ์ความมั่นคงในเฮติโดยให้คำมั่นว่าจะส่งกองกำลังให้กับภารกิจสนับสนุนความมั่นคงระดับนานาชาติในเฮติโดยข้อตกลงที่ใหญ่ที่สุดก็คือข้อตกลงของเบนินที่จะส่งทหาร 1,500 นายนอกเหนือจากข้อตกลงกับเคนยาในการจัดหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ 1,000 นายเบลิสและแอนติกาและบาบูดาก็ได้ให้คำมั่นว่าจะให้ผู้คนช่วยเหลือภารกิจนี้ด้วยเจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวว่าจะไม่ส่งกองทหารสหรัฐออกไปในบาร์บีคิวหัวหน้าแก๊งก็ได้เผยแพร่วิดีโอที่ระบุว่าเขาตั้งใจจะขัดขวางไม่ให้เอเรียล เฮนรี่เดินทางกลับเฮติด้วยปฏิบัติการนี้เมื่อวันที่ 1 มีนาคมเมื่อถูกถามว่าเขาปลอดภัยที่จะเดินทางกลับเฮติหรือไม่เอเรียล เฮนรี่ก็ยักไหล่บาร์บีคิวได้รับการสนับสนุนจากแก๊งอื่นๆในฐานะส่วนหนึ่งของกลุ่มพันธมิตรที่เรียกว่าวิบอันซานซึ่งเป็นภาษาครีโอเฮติที่แปลว่าอยู่ร่วมกันแม้ว่ากลุ่มพันธมิตรดังกล่าวจะสลายตัวไปอย่างรวดเร็วแต่แก๊งอื่นๆก็ยังคงโจมตีร่วมกับแก๊ง G9 ของบาร์บีคิวการยิงปืนที่สนามบินเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้เครื่องบินบางลำได้รับความเสียหายในวันที่ 2 และ 3 มีนาคมกลุ่มติดอาวุธได้บุกเข้าไปในเรือนจำ2 แห่งที่ใหญ่ที่สุดในเฮติแห่งหนึ่งอยู่ที่โครอิกเดสบูเกตและอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่ปอโตแปงส่งผลให้มีนักโทษหลบหนีออกจากคุกมากกว่า 4,700 คนด้วยกำลังพลตำรวจเพียง 9,000 นายไม่สามารถต้านทานได้ตำรวจจึงขาดแคลนกำลังพลและอาวุธหัวหน้าแก๊งรวมถึงบาร์บีคิวก็ได้เรียกร้องให้เอเรียล เฮนรี่ลาออกโดยเฉพาะบาร์บีคิวได้กล่าวว่าเป้าหมายของเขาก็คือการจับกุมหัวหน้าตำรวจและรัฐมนตรีของรัฐบาลเฮติและป้องกันไม่ให้เอเรียล เฮนรี่กลับมายังประเทศเฮติมีผู้เสียชีวิตจากความขัดแย้งมากกว่า 12 คนขณะที่สหประชาชาติประมาณการว่ามีผู้คน 15,000 คนหลบหนีความรุนแรงในปอโตแปงวันที่ 3 มีนาคมรัฐบาลเฮติภายใต้การนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายมิเชล แพทริก บัวแวร์ได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน 72 ชั่วโมงและเคอร์ฟิวในเวลากลางคืนเพื่อพยายามควบคุมความรุนแรงและความวุ่นวายรัฐบาลสังเกตเห็นการกระทำผิดทางอาญาที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นทั่วเมืองโปโตแปงรวมถึงการก่ออาชญากรรมการลักพาตัวและการฆาตกรรมแก๊งได้ควบคุมประมาณ 80% ของเมืองโปโตแปง
จนกระทั่งวันที่ 4 มีนาคมค่ะเวลาประมาณบ่ายโมงกลุ่มติดอาวุธก็ได้โจมตีสนามบินนานาชาติตูแซงลูเวตูซึ่งก็มีการป้องกันอย่างแน่นหนาโดยยิงปืนต่อสู้กับตำรวจและกองกำลังติดอาวุธของเฮติเพื่อพยายามยึดครองสถานที่ดังกล่าวหลังจากมีข่าวลือว่าเอเรียลเฮนรี่จะเดินทางกลับประเทศทำให้เกิดการคาดเดาว่าจะมีการก่อตั้งพันธมิตรระหว่างแก๊งที่เป็นคู่แข่งกันเพื่อโค่นล้มรัฐบาลเฮติโดยเฉพาะอย่างยิ่งจอห์นสันอังเดรหัวหน้าแก๊ง5เซกอนก็ดูเหมือนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งนี้ผู้นำการจลาจลคนอื่นๆรวมถึงกายฟิลิปมีรายงานว่ามุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งประธานาธิบดีของเฮตินายกายฟิลิปเป็นผู้นำการรัฐประหารในปี 2004 เที่ยวบินถูกระงับเนื่องจากสนามบินถูกปิดสนามกีฬาซิลวิโอคาร์เตอร์และธนาคารแห่งชาติก็ถูกโจมตีเช่นกันสถาบันสาธารณะอื่นๆรวมถึงโรงเรียนและธนาคารก็ถูกปิดเช่นเดียวกันวันที่ 5 มีนาคมค่ะนายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติก็ได้ประกาศความปรารถนาที่จะดำเนินการอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการให้การสนับสนุนทางการเงินแก่ภารกิจสนับสนุนความมั่นคงระหว่างประเทศต่อมาในวันเดียวกันนั้นนายเอเรียลเฮนรี่ก็ได้กลับมาถึงเครื่องบินลงจอดที่สนามบินนานาชาติหลุยส์มูโยสมารินในเมืองเปอร์โตริโกเพื่อพยายามเดินทางกลับเฮติเพื่อควบคุมความรุนแรงช่วงเวลาที่เอเรียลเฮนรี่อยู่ต่างประเทศเพื่อเตรียมการให้ตำรวจเคนยา 1,000 นายเดินทางมาถึงเฮติการสู้รบได้ประทุขึ้นในเมืองหลวงโดยมีกลุ่มคนร้ายบุกโจมตีอาคารรัฐบาลหลายแห่งรวมถึงพระราชวังแห่งชาติมีรายงานว่านายบาร์บีคิวเป็นผู้นำการโจมตีของกองกำลังกลุ่มคนร้ายเหล่านั้นในอีกไม่กี่วันต่อมาค่ะกองทัพสหรัฐก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่สถานทูตออกจากประเทศทางอากาศสหภาพยุโรปยังได้อพยพเจ้าหน้าที่การทูตทั้งหมดออกจากเฮติด้วยวันที่ 6 มีนาคมสถานีตำรวจในบาสปูเดโชตถูกโจมตีและถูกเผาทำลายโดยกลุ่มคนร้ายท่าเทียบเรือ CPS ของเอกชนในกรุงโปโตเปงซึ่งมีบทสำคัญในการจัดหาอาหารและเสบียงก็ถูกโจมตีและปล้นสะดมเช่นกันส่งผลให้การดำเนินงานของท่าเรือต้องหยุดชะงักอย่างไม่มีกำหนดวันที่ 7 มีนาคมภาวะฉุกเฉินในเขต OS ซึ่งรวมถึงเคอร์ฟิวตอนกลางคืนและการห้ามประท้วงก็ได้รับการขยายเวลาจาก 3 วันเป็น 1 เดือนวันที่ 8 มีนาคมกลุ่มคนร้ายก็ได้โจมตีสถานีตำรวจ2 แห่งใกล้กับพระราชวังแห่งชาติและก็เผาทำลายกระทรวงด้วยแนวป้องกันความปลอดภัยรอบสนามบินนานาชาติตูแซงรูเวตูถูกกลุ่มคนร้ายบุกรุกขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงปืนดังไปทั่วเมืองโปโตเปงวันที่ 9 มีนาคมกลุ่มอาชญากรได้โจมตีและยึดสำนักงานใหญ่ของสถาบันสวัสดิการสังคมในเมืองปอโตเปงขณะที่รัฐบาลสาธารณรัฐโดมินิกันได้ประกาศแผนการอพยพเจ้าหน้าที่และประชาชนออกจากปอโตเปงกองกำลังตำรวจเฮติได้เปิดฉากโจมตีตอบโต้กลุ่มอาชญากรครั้งใหญ่ในช่วงดึกของคืนนั้นหลังจากสถานีตำรวจอีก3 แห่งถูกโจมตีและถูกเผาทำลายโดยมีรายงานว่ารถตำรวจเฮติหลายคันถูกขโมยไปและกำลังลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่วันที่ 10 มีนาคมสหรัฐก็ได้อพยพเจ้าหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากสถานทูตในเมืองโปโตเปงโดยเฮลิคอปเตอร์พร้อมทั้งส่งนาวิกโยธินเข้าไปประจำการที่สถานทูตเพื่อป้องกันสถานทูตเยอรมนีก็ถูกอพยพโดยกองทัพอากาศสาธารณรัฐโดมินิกันนายกรัฐมนตรีจาเมกาประกาศเมื่อวันที่ 11 มีนาคมว่าตัวแทนจาก 8 ประเทศรวมถึงฝรั่งเศสแคนาดาสหรัฐอเมริกาจะประชุมกันที่เมืองคิงตันประเทศจาเมกาเพื่อหารือเกี่ยวกับความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นวันที่ 11 มีนาคมการิกอมได้จัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในเฮติคิทูเรคินดิกิเลขาธิการคณะรัฐมนตรีของเคนยาได้ประกาศว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอยู่ในช่วงเตรียมการเคลื่อนไหวกำลังพลไปยังเฮติอย่างไรก็ตามกองกำลังตำรวจยังไม่ได้รับวันกำหนดที่จะเคลื่อนไหวกำลังพลซึ่งก่อให้เกิดแรงกดดันระหว่างประเทศอย่างมากจากสหรัฐอเมริกาและการประชุมหลายครั้งระหว่างสหรัฐอเมริกาและเคนยาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวกำลังพลโดยมีการประชุมครั้งหนึ่งจัดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคมระหว่างประธานาธิบดี
เคนยานายวิลเลียมรูโตและรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบิงเคนสนามบินนานาชาติตูแซงลูเวตูก็ได้ถูกปิดต่อมารัฐมนตรีแอนโทนีบิงเคนก็ได้ประกาศว่าสหรัฐอเมริกาจะเสนอเงินอีก$100 ล้านให้กับคณะผู้แทนเคนยาในเฮติจนกระทั่งวันที่12มีนาคมเอเรียลเฮนรี่ก็ได้ประกาศว่าเขาจะลาออกท่ามกลางแรงกดดันอย่างหนักจากชุมชนระหว่างประเทศประมาณเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาตะวันออกประธานาธิบดีรูโตแห่งเคนยาก็ได้ประกาศว่าการแทรกแซงที่วางแผนไว้ในเฮติจะล่าช้าออกไปเนื่องจากการลาออกของนายกรัฐมนตรีวันที่ 13 มีนาคมรูโตประกาศว่าภารกิจไปยังเฮติแม้ว่าจะหยุดชะงักลงแต่จะยังคงดำเนินการต่อไปสหรัฐอเมริกาประกาศแผนการบริจาคเงิน$40 ล้านสำหรับภารกิจหลายชาติในเฮติผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอนเดซันติสประกาศแผนการส่งทหารเพิ่มอีก250 นายเพื่อช่วยจัดการกับวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในฟลอริดาในวันเดียวกันนั้นทีมรักษาความปลอดภัยต่อต้านการก่อการร้ายของกองเรือสหรัฐชุดใหม่ได้รับการประกาศว่ากำลังเดินทางไปปกป้องสถานทูตสหรัฐในเฮติและบุคคลใน YouTube ที่ชื่อว่าแอดดิสันซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเยี่ยมชมสถานที่อันตรายที่ถูกลักพาตัวไประหว่างทางที่กำลังไปสัมภาษณ์ในบาร์บีคิวโดยสมาชิกแก๊ง400มาโวโซเรียกร้องค่าไถ่$600,000แลกกับการปล่อยตัวเขากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยืนยันว่าพลเมืองสหรัฐคนหนึ่งได้ถูกลักพาตัวไปวันที่ 25 เมษายนเอเรียลเฮนรี่ได้ลาออกและถูกแทนที่โดยสภาประธานาธิบดีเปลี่ยนผ่านต่อมาภายในวันที่ 28 พฤษภาคมสภาเปลี่ยนผ่านได้เลือกแกรี่โคนินเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไทม์ไลน์ภารกิจสนับสนุนความมั่นคงนานาชาติในเฮติก็มีดังนี้ค่ะวันที่ 26 มิถุนายน 2024 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแรกของเคนยาจำนวน 400 นายได้เดินทางถึงสนามบินนานาชาติปอร์โตเปงหลังจากล่าช้าไปหลายเดือนเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่ 2 ของเคนยาจำนวน 200 นายเดินทางถึงในวันที่ 16 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่ 2 ประกอบด้วยทหารจาเมกา 20 นายตำรวจจาเมกา 4 นายและทหารเบลีส 2 นายเดินทางมาถึงเฮติในวันที่ 12 กันยายนเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกองทัพกัวเตมาลา 75 นายและนักบิน 8 นายจากกองทัพอากาศเอลซัลวาดอร์เดินทางมาถึงเมืองปอร์โตเปงในวันที่ 3 มกราคม 2025 การต่อตั้งกลุ่มวิทอันซานในช่วงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 กองกำลังปฏิวัติของแก๊ง G9 และพันธมิตรได้รวมตัวกับแก๊ง G-PEP เพื่อก่อตั้งพันธมิตรวิปอันซานขึ้นซึ่งแปลว่าอยู่ร่วมกันซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็นำโดยบาร์บีคิวแล้วก็วิปอันซานพวกเขาได้ร่วมกันควบคุมพื้นที่ประมาณ 80% ของมหานครปอร์โตเปงรวมถึงเมืองโดยรอบจำนวนมากในบาร์บีคิวก็ได้อธิบายการเคลื่อนไหวของกลุ่มวิปอันซานว่าได้พยายามเรียกร้องให้มีการเจรจากับรัฐบาลของโคนิเย่และวิปอันซานได้ต่อต้านกลุ่มผู้มีอำนาจในเฮติและอเมริกาที่กลุ่มอำนาจเหนือเฮติไว้ในการสัมภาษณ์เมื่อเดือนมิถุนายน 2024 บาร์บีคิวได้พูดถึงปฏิบัติการของตำรวจเคนยาในเฮติโดยกล่าวว่านักการเมืองและกลุ่มผู้มีอำนาจนักฆ่าและทหารรับจ้างจากเคนยาอ้างว่าจะมาปราบปรามแก๊งและต่อสู้กับวิปอันซานซึ่งวิปอันซานก็จะต่อสู้เหมือนกันพวกเราชาวเคนยากำลังปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มผู้มีอำนาจชาวอเมริกันนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขามาที่นี่มีรายงานว่าวิปอันซานสังหารผู้คนไปมากกว่า180รายในเดือนธันวาคม 2024 ในเดือนเมษายน 2025 กลุ่มวิปอันซานก็ได้บุกเข้าไปในสถานีตำรวจและเรือนจำในเมืองมิเรบาราอิสและได้ทำการจุดเผาอาคารและปล่อยนักโทษไปประมาณ500คนวันที่ 25 มีนาคม 2025 สมาชิกแก๊งได้เปิดฉากโจมตีตำรวจเฮติและหน่วยสนับสนุนความมั่นคงหลายชาติในเขตอาร์ติโบไนท์ทางตอนเหนือของกรุงปอร์โตเปงส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเคนยาเสียชีวิต1 นายและทำลายรถหุ้มเกราะ MRAP จำนวน3 คันซึ่งเป็นรถ MSA 2 คันและรถตำรวจเฮติอีก1 คัน
วันที่ 2 กรกฎาคม 2025 มิโรสลาฟเจนชา ผู้ช่วยเลขาธิการสหประชาชาติกล่าวต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่ากรุงปอร์โตแปงถูกแก๊งอาชญากรครอบงำจนเป็นอัมพาตและเตือนว่าการล่มสลายของหน่วยงานรัฐในเมืองหลวงอาจจะเกิดขึ้นจริงได้กาดาวาลีหัวหน้าสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติกล่าวว่าเมื่อการควบคุมแก๊งอาชญากรขยายตัวมากขึ้นความสามารถในการปกครองของรัฐก็ลดลงอย่างรวดเร็วระหว่างวันที่ 17 และ 18 กรกฎาคมสมาชิกแก๊งได้สังหารประชาชน 9 รายเพื่อเป็นการตอบโต้การสังหารหัวหน้าแก๊งโดยกลุ่มป้องกันตนเองวันที่ 22 กรกฎาคมการซุ่มโจมตีโดยแก๊งแกนกีฟในลีแอนด์เขาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตอย่างน้อย 3 นายและสูญหายอีก 1 นายผลกระทบจากสงครามแก๊งในประเทศก็ได้ส่งผลต่อหลายๆด้านเลยค่ะนับตั้งแต่เริ่มต้นสงครามกลางเมืองหมู่เกาะเติร์กและเคคอร์ดก็เป็นจุดอพยพหลักสำหรับชาวเฮติที่พลัดถิ่นหลายพันคนเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งขยายตัวไปมากกว่านี้ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยเช่นปฏิบัติการต้อนแกะมุ่งเน้นไปที่การรวมตำรวจและการลาดตระเวนติดอาวุธรวมถึงการระงับเที่ยวบินไปยังเฮติเพิ่มการเฝ้าระวังทางทะเลและการส่งหน่วยรับมือจากหลายหน่วยงานวันที่ 28 กรกฎาคม 2025 มีผู้เสียชีวิต 3 รายและบาดเจ็บอีก 10 รายในเหตุกราดยิงครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของหมู่เกาะที่สถานบันเทิงยามค่ำคืนยอดนิยมในพรอวิเดนเชียนตำรวจกล่าวว่าเป็นฝีมือของแก๊งชาวเฮติวันที่ 24 เมษายน 2024 เรือ MSC ซึ่งติดธงปานามาก็ถูกโจมตีในทะเลแคริบเบียนโดยแก๊งอาชญากรชาวเฮติ2 แก๊งได้แก่แก๊ง5เซคอนและแก๊งตาลิบันแต่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถานเรือแมกาลีถูกกลุ่มอาชญากรติดอาวุธจับกลุ่มที่สถานีบริการน้ำมันวาเซอร์ที่ปอร์โตแปงทุกคนที่อยู่บนเรือถูกจับเป็นตัวประกันและสินค้า1 ใน 6ซึ่งประกอบด้วยข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของเฮติได้ถูกขโมยไปวันที่ 7 เมษายนตำรวจแห่งชาติเฮติก็ได้บุกโจมตีเรือบรรทุกสินค้าที่ยึดมาและเข้าร่วมการยิงปะทะกับแก๊งอาชญากรเป็นเวลา 5 ชั่วโมงซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ 2 นายได้รับบาดเจ็บและสมาชิกแก๊งอาชญากรทั้ง 2ที่กลายเป็นโจรสลัดหลายคนเสียชีวิตเรือซึ่งเป็นของบริษัทขนส่งของสหรัฐถูกยึดโดยกองกำลังตำรวจเฮติชะตากรรมของลูกเรือและคนเดินเรือคนอื่นๆบนเรือมาการีซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันทั้งหมดไม่ทราบความเป็นไปในเดือนธันวาคม 2023 สหรัฐได้คว่ำบาตรหัวหน้าแก๊ง 4 คนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือจอห์นสันอังเดย์ซึ่งเป็นผู้นำแก๊ง5เซคอนซึ่งกระทรวงการคลังสหรัฐก็ระบุว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุความรุนแรงทางเพศมากกว่า 1,000 คดีในปี 2022 การข่มขืนซึ่งเพิ่งกลายเป็นความผิดทางอาญาในเฮติในปี 2005 กำลังถูกแก๊งใช้เพื่อสร้างความอับอายขายหน้าให้กับผู้ที่อยู่อาศัยในย่านแก๊งคู่แข่งการทำแท้งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในเฮติดังนั้นเหยื่อที่ถูกข่มขืนจึงมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องตั้งครรภ์จนครบกำหนดระหว่างเดือนตุลาคม 2010 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2019 เฮติเกิดการระบาดของโรคไอฮิวาตกโรคซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 9,794 คนนอกจากนี้ผลกระทบก็ยังไปที่ความอดอยากด้วยโครงการอาหารโลกรายงานเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2022 ว่ามีประชากร 4.7 ล้านคนเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศกำลังเผชิญกับความหิวโหยอย่างรุนแรงในเฮติในปี 2024 สภาพความอดอยากได้เข้ามาเล่นงานเฮติอันเป็นผลมาจากสงครามแก๊งค่ะส่งผลให้มีรายงานว่าประชาชน 5,636 คนต้องทนทุกข์ทรมานจากความอดอยากและประชาชน 5.7 ล้านคนหรือเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรเฮติต้องทนทุกข์ทรมานจากระดับวิกฤตของความหิวโหยหรือความรุนแรงกว่านั้นความรุนแรงจากแก๊งติดอาวุธส่งผลให้ชาวเฮติต้องอพยพออกจากพื้นที่นอกจากนี้ยังขัดขวางไม่ให้ห่วงโซ่อุปทานเข้าถึงพื้นที่ที่แก๊งควบคุมอยู่เนื่องจากพวกเขาปิดกั้นถนนจากความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสาเหตุของภาวะขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงในภูมิภาคเหล่านี้รวมถึงภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นถึง 30% สำหรับอาหารภายในเดือนกรกฎาคม 2024 อันเป็นผลมาจากความไม่มั่นคงทางการเมืองและเศรษฐกิจทำให้อาหารคิดเป็น 70% ของค่าใช้จ่ายทั่วไปของครัวเรือนค่ะ
วันที่ 17 มีนาคมตู้คอนเทนเนอร์ช่วยเหลือของยูนิเซฟที่บรรทุกสิ่งของจำเป็นสำหรับทารกและคุณแม่ก็ถูกปล้นที่ท่าเรือท่ามกลางวิกฤตการณ์ด้านการดูแลสุขภาพที่โรงพยาบาล 60% ไม่สามารถเปิดดำเนินการได้ทั่วประเทศเนื่องจากขาดแคลนเวชภัณฑ์และเชื้อเพลิงปัจจุบันเฮติประกาศภาวะฉุกเฉิน 3 เดือนเนื่องจากความรุนแรงจากแก๊งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะรัฐบาลเฮติประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลา 3 เดือนในหลายพื้นที่ของประเทศเพื่อต่อสู้กับความรุนแรงจากแก๊งอาชญากรมาตรการดังกล่าวจะครอบคลุมถึงเขตตะวันตกเขตกลางและเขตอาร์ติโบนิเตซึ่งเขตหลังนี้รู้จักกันในชื่อแหล่งข้าวของเฮติและได้เผชิญกับการโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธมากมายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาซึ่งในแถลงการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลกล่าวว่าภาวะฉุกเฉินจะช่วยให้ทางการเฮติสามารถดำเนินการต่อสู้กับความไม่ปลอดภัยของแก๊งต่อไปและตอบสนองต่อวิกฤตทางการเกษตรและอาหารได้ความไม่มั่นคงส่งผลกระทบเชิงลบต่อทั้งชีวิตของประชาชนและต่อภาคส่วนต่างๆของประเทศเมื่อพิจารณาถึงขนาดวิกฤตการณ์นี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องประกาศใช้มาตรการระดมทรัพยากรของรัฐและสถาบันต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหานี้เฮติต้องเผชิญกับความรุนแรงมาหลายปีเนื่องจากกลุ่มติดอาวุธที่มีอำนาจซึ่งมักมีความเชื่อมโยงกับผู้นำทางการเมืองและนักธุรกิจของประเทศพวกเขาต่างแย่งชิงอิทธิพลและควบคุมดินแดนแต่สถานการณ์เลวร้ายลงอย่างมากค่ะหลังจากการลอบสังหารประธานาธิบดีโจเวนเนล โมอิสซึ่งทำให้เกิดช่องว่างทางอำนาจมากมายมีผู้คนเกือบ 1.3 ล้านคนต้องอพยพไปอยู่ทั่วประเทศขณะเดียวกันมีผู้คนเสียชีวิต 4,864 คนซึ่งความพยายามที่จะหยุดยั้งการโจมตีของกลุ่มอาชญากรที่ก่อให้เกิดการเสียชีวิตรวมถึงการส่งกองกำลังตำรวจที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติและนำโดยประเทศเคนยายังคงล้มเหลวในการฟื้นฟูเสถียรภาพค่ะในขณะที่ความสนใจส่วนใหญ่ยังมุ่งไปที่กรุงปอร์โตแปงเมืองหลวงของประเทศเฮติซึ่งกลุ่มติดอาวุธควบคุมพื้นที่ถึง90%ของเมืองความรุนแรงยังแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของประเทศอีกด้วยระหว่างเดือนตุลาคม 2024 ถึงเดือนมิถุนายนชาวเฮติมากกว่า 1,000 รายถูกสังหารและ620 รายถูกจับตัวไปช่วงปลายเดือนเมษายนผู้คนหลายสิบคนลุยและว่ายน้ำข้ามแม่น้ำอาร์ติโบไนท์ซึ่งไหลผ่านภูมิภาคเพื่อพยายามหลบหนีจากกลุ่มอาชญากรอย่างสิ้นหวังขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลได้แต่งตั้งอังเดรโจนาดปาไรสันให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเฮติชั่วคราวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยสำนักงานนี้ทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเคนยาที่นำภารกิจที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติในการช่วยปราบปรามความรุนแรงพวกเราตำรวจจะไม่ยอมหลับนอนอังเดรโจนาดได้กล่าวในระหว่างพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเราจะรักษาความปลอดภัยให้ทั่วทุกมุมของประเทศก่อนหน้านี้อังเดรโจนาดก็เคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของพระราชวังแห่งชาติเฮติและปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะที่โจนาเวล มอยอิสถูกสังหารที่บ้านพักส่วนตัวของเขาเข้ามาแทนที่นายนอร์มิล ราโมซึ่งดำรงตำแหน่งเพียงปีกว่าๆและมีความตึงเครียดกับกลุ่มต่างๆในสภาประธานาธิบดีเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่โลรองแซงซีซึ่งเป็นนักธุรกิจผู้มั่งคั่งได้เข้ารับตำแหน่งประธานสภาประธานาธิบดีเปลี่ยนผ่านซึ่งมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2026 เฮติได้แต่งตั้งนักธุรกิจโลรองแซงซีให้เป็นหัวหน้าสภาประธานาธิบดีชั่วคราวขณะที่ประเทศยังคงต่อสู้กับความรุนแรงจากแก๊งอาชญากรการทุจริตและความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจพิธีเปิดตัวของโลรองแซงซีจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะที่วิลล่าดีแอคุอีซึ่งเป็นคฤหาสน์สไตล์โคโลเนียลในเขตชานเมืองของเมืองหลวงปอร์โตแปงเราต้องฟื้นฟูอำนาจรัฐโลรองแซงซีกล่าวในพิธีความท้าทายที่เราเผชิญนั้นเชื่อมโยงกับความไม่มั่นคงอย่างแน่นอนแต่ก็เป็นผลมาจากการขาดความกล้าหาญขาดวิสัยทัศน์และการขาดความรับผิดชอบของเราเช่นกันแม้แต่สถานที่จัดพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโลรองแซงซีก็ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงที่เฮติกำลังเผชิญอยู่ค่ะรัฐบาลกลางส่วนใหญ่ถูกย้ายออกจากใจกลางเมืองปอร์โตแปงซึ่งแก๊งอาชญากรได้ควบคุมพื้นที่เกือบ 90% ของเมือง เช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะจิมมี่บาร์บีคิวหัวหน้าแก๊ง G9 ก็ยังได้ให้คำมั่นว่าจะขัดขวางพิธีสาบานตนการเข้ารับตำแหน่งของโลลองเซงซีด้วยเช่นกันเราได้ตัดสินใจที่จะเดินขบวนไปที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีและที่วิลล่าดีเอควี
เพื่อยุติเรื่องนี้ทั้งหมดบาร์บีคิวได้กล่าวในวิดีโอที่โพสต์บนออนไลน์เขาเรียกร้องให้ชาวเมืองโปโตแปงช่วยเหลือเขาและนักรบของเขาในการเข้าใกล้คฤหาสน์ดังกล่าวชาวเฮติดูแลตัวเองด้วยและช่วยพวกเราด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะบาร์บีคิวก็ไม่ประสบความสำเร็จคณะทำงานด้านความมั่นคงที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติและนำโดยประเทศเคนยาได้ออกแถลงการอธิบายว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพิ่มการลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าวกลุ่มติดอาวุธได้วางแผนที่จะทำลายเสถียรภาพของชาติและทำให้ประเทศไม่อาจปกครองได้อย่างไรก็ตามการแต่งตั้งโลลองแซงซีได้รับการจับตามองว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรกันแน่ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งหรือเปล่าทั้งโลลองเซงซีและนายกรัฐมนตรีเฮติอาลิกดิดีเยฟิวเอ็มล้วนเป็นนักธุรกิจลูกครึ่งผิวขาวที่ประสบความสำเร็จในภาคเอกชนโลลองเซงซีเนี่ยทำงานในอุตสาหกรรมประกันภัยขณะที่อาลิกดิดีเยฟิวเอ็มบริหารบริษัทอินเทอร์เน็ตแต่ยังไงก็ตามค่ะชาวเฮติส่วนใหญ่เป็นคนผิวดำโดยมีเพียง5%ของประชากรเท่านั้นที่ระบุว่าเป็นเชื้อชาติผสมประเทศเฮติเองเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในละตินอเมริกานักวิจารณ์บางคนกลัวว่าความเป็นผู้นำของบุคคลสำคัญอย่างโลลองเซงซีอาจจะทำให้รัฐบาลเฮติถอยหลังลงคลองเนื่องจากอำนาจในอดีตกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มคนรวยและคนผิวขาวมาช้านานประเทศนี้ไม่ได้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี 2016 และความวุ่นวายในประเทศได้เพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากการลอบสังหารโจเวนเนลมอยอิสในปี 2021เครือข่ายอาชญากรได้ใช้ประโยชน์จากช่องว่างทางอำนาจค่ะเพื่อขยายอิทธิพลของตนเองขณะเดียวกันก็ประณามผู้นำรัฐบาลที่เหลืออยู่ว่าไม่มีประสิทธิภาพและทุจริตซึ่งแม้ว่าสภาประธานาธิบดีจะเพิ่งจัดตั้งขึ้นในเดือนเมษายน 2024 แต่เมื่อสิ้นปีนั้นสมาชิก3 รายถูกกล่าวหาว่าทุจริตแม้ว่าพวกเขาจะปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำผิดก็ตามคณะกรรมการประธานาธิบดีช่วงเปลี่ยนผ่านถือว่าไม่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเท่าไหร่ค่ะและสมาชิกทั้ง9 คนของคณะกรรมการได้หมุนเวียนกันขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำโลรองแซงซีถูกกำหนดให้เป็นผู้นำสภาคนสุดท้ายก่อนที่จะเสร็จสิ้นภารกิจในการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2026 เมื่อถึงจุดนั้นโลรองแซงซีและสภาคาดการณ์ว่าจะส่งมอบอำนาจให้กับผู้ชนะการเลือกตั้งเพื่อดำรงตำแหน่งในรัฐบาลกลางคาดว่าจะแบ่งออกเป็น3 ขั้นตอนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าแต่นักวิจารณ์เตือนว่าความรุนแรงจากแก๊งอาจจะขัดขวางแผนดังกล่าวได้สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในเฮติถือเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในโลกและโลลองแซงซีได้เรียกร้องให้ชุมชนระหว่างประเทศตอบสนองด้วยทรัพยากรที่เพิ่มมากขึ้นผมขอเชิญชวนพันธมิตรนานาชาติทุกฝ่ายให้เพิ่มการสนับสนุนส่งกำลังทหารเพิ่มและฝึกอบรมเพิ่มเติมโลรองแซงซีกล่าวในพิธีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาผมขอให้กองกำลังรักษาความปลอดภัยเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติภารกิจมีเอกอัครราชทูตจากหลายประเทศเข้าร่วมงานค่ะเขาได้กล่าวสุนทรพจน์บางส่วนแก่พวกเขาด้วยประเทศของเรากำลังเผชิญวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไม่ใช่เวลาที่จะกล่าวสุนทรพจน์ที่งดงามแต่ถึงเวลาที่ต้องลงมือทำแล้วระหว่างนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนายกของประเทศค่ะและการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าที่คาดการไว้จะเป็นไปได้ด้วยดีไหมเรามาดูกันค่ะตอนนี้หลายประเทศก็ได้ส่งกองกำลังตำรวจทหารเพื่อเข้าไปช่วยเหลือประเทศเฮติเพิ่มเติมค่ะก็หวังว่าประเทศที่เต็มไปด้วยสงครามแก๊งจะยุติลงได้ในเร็ววันเพื่อให้ประเทศได้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งแม้จะเป็นไปได้ยากก็ตามแต่ก็สามารถเป็นไปได้แน่นอนค่ะเหตุการณ์เหล่านี้มันก็มาจากนักการเมืองที่ใช้อำนาจแก๊งในการแย่งชิงอำนาจกันจนเกิดแก๊งหลายฝ่ายขึ้นมาจนบานปลายส่งผลกระทบต่อทุกด้านของประเทศอย่างยาวนานไม่ว่าจะประเทศไหนๆหากเกิดการทุจริตการแย่งชิงก็เกิดความรุนแรงในประเทศได้ทั้งนั้นก็ขอให้ทุกประเทศยุติความรุนแรงได้นะคะและนี่ก็คือเรื่องราวของสงครามแก๊งในประเทศเฮติทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างค่ะก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ค่ะและขอประชาสัมพันธ์นะคะหากใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนได้เลยนะคะนอกจากจะเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจกันแล้วก็ยังได้รับสิทธิพิเศษในการรับชมวิดีโอสำหรับสมาชิกด้วยรวมถึงการอัปเดตข่าวและรูปภาพที่ไม่สามารถเปิดสาธารณะได้ให้ได้รับชมกันและหากใครชอบ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะและใครที่รับชมและรับฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ